สวัสดีครับผมโฟสนะครับอยู่ในรายการ Based on True Story นะครับผมอยู่กับไอ้โปรเกสนะครั โปรเกสนะผมสวัสดีครับ EP 10ครับโปรเกสครับ กูตื่นเต้นอะเอามามองกันโอเคปะสวัสดีครับคุณโปรเกสคุณมาจากเรื่องอะไรครับ สวัสดีครับผมมาจากเรื่องต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลยครับแล้วคุณล่ะครับมาจากซีรีส์เรื่องอะไรครับผมผมเป็นน้องแทนรักครับคิงมาจากเรื่อง Ticket to Heaven เด็กชายไม่ไปสวรรค์เนื้อหาเรื่องก็จะเป็นประมาณว่าเด็กชายคนหนึ่งใช่ไหมที่มีความเชื่อฮะก็คือจะเป็นแทนรักในเรื่องก็คือผม ก็คือพี่เองที่รับบทเป็นแทนรักในเรื่องก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าต้องเดินไปตามคันลองที่เขาวางไว้แต่ว่าก็มีคนคนหนึ่งที่ทำให้ความเชื่อเขาเนี่ยสั่นคลอนแล้วก็มันเป็นแบบว่าซีรีส์เกี่ยวกับว่าเราจะไปตามความเชื่อของเราได้อยู่ไหมทั้งที่เรามีความรักอะไรอย่างเงี้ยไม่แต่ผมเคยดูของพี่ไพลอตพี่อะยังไม่ออนเลยไม่ไพลอตไงไพลอตไพลอตเคยดูไพลอตแล้วเราเล่นเคยดูไพลอตเนี่ยไพลอตเห็นมีปกมีรูปแบบมีต้นแอปเปิ้ลเนี่ยปกเนี่ยปกนิยายปะมันคือนิยายมาก่อนปะพี่ก็เห็นมีต้นแอปเปิ้ลใช่มันมีต้นแอปเปิ้ลเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นอดัมกับอีฟมั้งไม่รู้เหมือนกันนะแล้วเรื่องของคุณเป็นยังไงบ้างเห็นมีต้นส้มด้วยแล้วของผมจริงๆต้นส้มอะของผมมันเป็นแบบเหมือนสื่อกลางรักมากกว่าใช่ทุกคนจะได้รู้ว่าต้นส้มมันมีไปเพราะอะไรแล้วก็ตัวโก1โก2อะจริงๆก่อนอันนี้มันไม่ได้ชอบกันอยู่แล้วมันเป็นคนที่แบบโก1มันไม่ได้ชอบโก1ก็คือผมนะก็คือโปรเกสแล้วก็โก2จะเป็นอัลมอนด์คือ2ตัวนี้มันไม่ได้ชอบหน้ากันแต่ว่าพอแบบได้จับพัดจับผูมาได้ทำงานด้วยกันจับพัดจับผูจับยังไงมันต้องมันต้องจับยังไงจับพัดจับผูอะแล้วก็จับหูอะแล้วจับพัดจับผูใช่ไหมแล้วก็มาเจอกันแล้วไงต่อเจอกันแล้วมันไม่ใช่มาเจอกันมาได้ทำงานกลุ่มด้วยกันแบบแทบจะทุกวิชาก็คืออยู่โรงเรียนเดียวกันใช่ไหมกันแล้วก็อยู่บ้านข้างกันด้วยใช่บ้านข้างกันด้วยแล้วคุณก็ตะโกนไปหาเขาไงใช่ไหมว่าเฮ้ยโก1ใช่ไหมเฮ้ยอันนั้นในเทเลอร์ใช่ไหมผมดูอยู่น่ารักดีแล้วไงต่อแล้วมันจะจบยังไงไม่เฮ้ยจะเล่าตอนจบเลยเหรอจะเล่าตอนจบเลยเหรอไม่ดูเลยเหรอไม่ให้ใครก็ดูเลยเหรออยากรู้ตอนจบตอนจบเราไม่ได้เราไม่ได้แล้วไงต่อเมื่อกี้แล้วไงต่อไม่มันก็แบบมันได้มาเจอกันแต่ปุ๊บมันก็ได้แบบมาทำงานกลุ่มด้วยกันสุดท้ายมันก็แบบได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆแล้วตกลงเป็นแฟนกันไหมเป็นแฟนไม่รู้ต้องไปดูในเรื่องเองดิมันจะสปอยได้อ่ะโอเคใช่เรื่องมันก็จะเป็นแบบมูด90ด้วยจริงเหรอใช่เป็นมูด90เป็นแบบก็90อ๋อมันย้อนยุคไปด้วยเหรอใช่แสดงว่าเราก็อยู่ในยุคเดียวกันดิจริงเหรอพี่90เพราะว่าซีรีส์เรื่องพี่ก็ย้อนยุคเหมือนกันอ๋อเหรอใช่แสดงว่าเราเป็นเพื่อนกันนะที่จริงถ้าสมมติว่าเราเป็นตัวละครตัวพี่ชื่ออะไรนะแทนรักแทนรักกับโกเอ้ยมึงไม่เข้าเลยวะพูดทำไมวะแต่ว่าที่จริงอะอยู่มออะไรตอนนั้นอะตอนนี้อะไอโกะจริงๆในนิยายอะมันจะต้องเป็นม.1 เล่นตั้งแต่ม.1 ถึงม.6ใช่แต่ว่าม .1 ถึงม.6เหมือนกันเลยของพี่อยู่ม.6เอาเหรอใช่แต่ของผมอะในซีรีส์มันก็ตัดมาแบบเหมือนเล่าตั้งแต่ม.4 ถึงม.6 แทนแต่ดูสนุกอะดูแบบคุณแสดงดีมากเลยในเรื่องแบบมันแบบมันน่ารักน่ามองอะไรเงี้ยครับเรามาเสนอชื่อหัวหน้าห้องกันก่อนเลยผมเสนอตัวเองครับผมจะดูแลทุกคนในห้องเองแต่ของพี่ผมอยากดูเหมือนกัน Ticket to Heaven ตั๋วไปสวรรค์ใช่มึงอ่านชื่อเรื่องไหมเนี่ยเด็กชายไม่ไปสวรรค์เด็กชายตั๋วตอนไหนพี่ว่าแบบการเรียนซิงคาเบียนอ่ะมันช่วยไหมแล้วซิงคาเบียนเป็นโรงเรียนคริสไงแล้วพี่ไปเล่นหนังที่เป็นคริสอ่ะมันช่วยไหมช่วยนะเราก็จะเห็นแบบเวลาพิธีสำคัญใช่ไหมเราก็จะเห็นแบบที่ใส่ชุดยาวๆใส่ชุดยาวๆเวลาแบบว่าเดินตามบราเดอร์ในโรงเรียนอ่ะมันก็จะมีเด็กเดินตามใช่ไหมพี่เนี่ยเป็นคนนั้นเล่นเป็นคนนั้นอะไรเงี้ยแล้วของเราอ่ะเป็นไงบ้างความยากอะพี่จริงๆต้องบอกว่าตัวละครโกแม่งมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ไกลตัวขนาดนั้นมันไกลแค่เรื่องยุคสมัยกับ
energy อืม ผมว่าความยากมีแค่2อย่างคือเรื่องยุคสมัยกับ energy คือยุคสมัยมันเป็น 90 เนี่ยคือผมไม่ได้เกิด 90 คือพอจะรู้แบบ9สมัย 90 มันเป็นยังไงเขาบอกว่าแบบมันเป็นช่วงเวลาที่แบบสนุกใช่ไหมแล้วก็แบบเหมือนพอรู้เพราะว่าแบบพ่อผมก็แบบยุคแล้วเนี่ย อ๋อ พ่อผมก็แบบชอบฟังเพลงผมก็แบบผมก็แบบพอซึมซับความเป็น 90 บ้างว่าแบบความสนุกมันเป็นยังไงอะไรอย่างนั้นนะ แล้วถามพ่อบ้างไหมว่าแบบ ถาม 90 ต้องยังไงครับพ่อ ก็มีถามบ้างเพราะแบบมีเล่นแบบไอ้อะไรนะหนังยางอะไรไม่รู้อะที่มันเขาต้องมาถักอ่ะ อ๋อ อะไรสักอย่างแล้วผมก็ถามแบบพวกพี่กัปตันที่เขาเล่นเป็นพ่อผมพี่กัปตันพุทธเนศเขาเล่นเป็นพ่อผมเขาใช่เมื่อก่อนเขาก็แบบผมก็ถามว่า 90 สมัยนั้นมันเป็นยังไงบ้างผมก็แบบเอาไปปรับใช้อะไรอย่างงี้ เธอรู้ไหมเขาเป็นแบบบอยแบนด์อันดับหนึ่ง ใช่เมื่อก่อนเขามีวงนี่ ใครอะ UST พี่กัปตันใช่ไหม ดูเธอตัวก็โตคงดื่มนมทุกวัน วิ่งตามเธอยังไม่ค่อยทัน เธอฉันดูแข็งแรงเลย พี่กัปตันเขาตอนนั้นนี่ในห้องตัวละครโกมีนี่ด้วยมีแผ่นเทปอัลบั้มของ UST ก็คือมีหน้าพี่กัปตันอยู่ในนั้นหน้าพ่อโกอยู่ในนั้น อ๋อเหรอ ใช่ เจ๋งเนี่ย แล้วก็แม่ เธอรู้จักวง UST ไหม โหผมอาจจะตกข่าวอ๋อเฮ้ย อ้าวเหรอ ผ่านการฆ่าเชื้อบรรจุอยู่ในกล่องเอาแสดงว่ายุคเรารีเลทกันเหมือนกันใช่ เรื่อง 90 ก็จะมีความยากด้วยสมัยนั้นก็จริงๆมันยากตรงที่บางทีเราเข้าซีนอ่ะมันหาโลยากซึ่งโลในกรุงเทพอะส่วนใหญ่มันก็แบบไม่ค่อยมีที่ไหนมัน 90 เลยนะพี่ โลเคชั่นใช่ไหม โลเคชั่นมันไม่ค่อยมีที่ไหนแบบฟิล 90 แล้วก็เลยต้องไปถ่ายแบบส่วนใหญ่จะเป็นโลต่างจังหวัด ที่ไหน มีสมุทรปราการแล้วก็แต่โลกรุงเทพมีอย่างเดียวคือบ้านโก อ๋อ แต่พวกผมมาเรียกว่าโลเนี่ย โลนรก ทำไมอ่ะ ร้อน อ๋อมันร้อนใช่ไหม คือใน เขาไม่เปิด เรื่องมันจะเล่า แอร์ ถึง ใช่ไหม ฤดูกาลแต่ละฤดูกาลว่าแบบเราจะผ่านฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาวอะไรเงี้ย ก็ เขาถ่ายแต่ฤดู ก็ ร้ ส้ อ ม น มันออกฤดูร้อนมากมันเลยเป็น ใช่ เหตุ เหร ผ อ ลใช่ ส้ม ปะ ไม่ออกฤดูหนาวอ่ะ แล้วฤดูหนาวแล้วมันจะได้กินส้มในเรื่องไหมล่ะ อ้าวเหรอครับเป็นอ้าวเหรอผมไปเชียงใหม่ผมกินส้มฤดูหนาวเลย ให้ทุกคนคอมเมนต์บอกแล้วว่าแบบส้มมันออกฤดูไหน เธอในนี้เขาบอกว่าส้มที่อร่อยที่สุดในไทยคือที่มันออกในฤดูหนาวแล้ว เห็นไหม ธันวาคม เห็นไหม เอ้าเหรอแสดงว่าซีรีส์ผิด ไม่ใช่ไม่ผมไม่ ก็ รู้ เขาเล่าว่ามึงฤดูร้อนนี่ใช่ป่ะมันก็ต้องเล่าว่าฤดูหนาวมึงไปถ่ายไปเลยไป อย่าใจเย็นแล้วก็มีความยากอีกอันหนึ่งคือ energy อืม ตัวโกคือ energy ต้องเยอะคือผมอะตอนนี้คือผมรู้สึกว่าผมอยากออกกำลังกายเยอะๆเพราะว่าคือถ้าแบบร่างกายมันไม่ไหวหรือว่าแบบไม่สบายนะคือตัวละครโกผมพยายามใส่ความแบบเสียงสูงเข้าไปเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ energy เยอะ คือพี่โรนิวผู้กำกับอะเขาบอกว่าตัวเองอะให้ energy เท่าไหร่ให้โกมากกว่านั้นล้านหนึ่ง โอ้ ใช่เพราะเขาบอกว่าแบบโกต้องเป็นตัวละครที่แบบ energy เยอะผมก็เลยแบบจะทำยังไงให้ energy เยอะได้ ก็พยายามแบบเล่นให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็แบบ เข้าใจ เล่นให้แบบใหญ่ขึ้นแบบใหญ่ที่สุดในกลุ่มแบบเพื่อนแบบ energy แบบสมมติแอมวอน energy แบบ50ผม energy แบบ1,000อะไรอย่างเงี้ย ตัวอย่าง เฮ้ยพี่โฟร์เป็นไงบ้างพี่สวัสดีครับพี่ แล้วถ้าสมมติว่าพี่อย่างเงี้ยเฮ้ยโปรแกรมว่าไงเพื่อน อันนี้เป็นถือว่าเป็นโจทย์ได้ สมมติว่า อันนี้ใหญ่กว่า แต่ถ้ากูมาอย่างเงี้ยถ้ากูมาอย่างเงี้ยเฮ้ยโปรแกรมว่าไงเพื่อน เอ้าพี่โฟร์ว่าไงเพื่อน ไม่ พี่ ไม่อันนี้มันแพ้ละผมสัมผัสได้นะ จากเทรลเลอร์ที่ผมดูนะได้ดูนะ คุณ energy เยอะสุดๆจริงๆ แบบว่าผมสัมผัสได้จริง ต่อไปนี้กูคือโกหนึ่งและไอหมอนี่คือโกสองเฮ้ย มึงรู้ไว้ด้วยนะเว้ย ว่าซอยเนี้ยกูคุม ผมไปถ่ายโลต่างจังหวัดแบบชลบุรีอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ผมถ่ายแบบห้องแต่งตัวผมอะอยู่ไหนรู้ป่ะ ๆ อยู่ไหน อยู่วัด เอ้า ใช่เบสกองไม่อยู่วัดอะ หรอ แล้วคือแบบวัดแต่ละห้องอะตอนที่ผมไปแต่งหน้าใช่ไหมตอนเช้าเข้าไปแม่งตกใจเลยตอนแรกวันแรกครั้งแรกที่ไปโลนั้นนะตกใจเลยเชี่ยแม่งมีโครงกระดูกคนอยู่ในนั้นอะ จริงเหรอ แล้วมันคือ โครงกระดูกเลยเหรอ แล้วมันคือโครงกระดูกคนจริงๆอะ โครงกระดูกเป็นไม่ใช่เป็น โครงกระดูกแบบ ขี้ ทั้ง เท่า คนทั้งตัว ใช่แล้วมีชื่อแปะไว้ด้วย ทีมสไตลิสต์ในกองเขาบอก อ่าๆๆ กลัวเปล่ผมก็เลยไปไม่กลัวหรอกพี่ผมไปเปิดประตู ตู้ คือผมมาอยากเปิ มึ ด งไปเปิดตู้ที่มันมีโครงกระดูกนั่นเหรอ เรื่องวันนั้นอะคือผมเปิดปุ๊บไฟแม่งดับทั้งห้องเลย อ้าว เปิดปุ๊บไฟแม่งแอร์กระชากทุกอย่างกระชาก จริง ดับ ปะ หมดเลย ใช่ไม่รู้ทำไมอาจจะแบบใช่ผีหรือเปล่าวะ แล้วมึงกลัวไหม ไม่กลัวแต่ก็แอบนิดนึง
แล้วมึงทำไงต่อตอน โครงกระดูกคนอะ ตอน ไม่ค่อยกลัว เปิดมาดูใช่ไหมดูยัง ดูแล้ว แล้วไฟดับ แล้วเปิดปุ๊บไฟดับเลย แล้วทำไงต่อ ก็นั่งร้อนๆอ่ะ ไม่งงไม่ไหวไม่ขอโทษ ใช่และอีโลและ มึงก็นั่งร้อนๆโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคอย่างนี้เหรอ แล้วนั่งร้อนอ่ะ เหรอ และไอ้โลตอนเย็นอ่ะที่ไปอ่ะก็เป็นวัดเหมือนกัน อ๋อ แล้ว เหรอ ก็อยู่ข้างเมนแล้วก็เป็นไอ้เนี่ยเป็นห้องที่เขาไว้ห้องที่เอาไว้สวดศพอ่ะ แล้วทำยังไงกับเมนเปิดเมน ไม่ใช่แล้ววันนั้นอ่ะมันมีนี่มันมีเนี่ยโรงเย็นอ่ะ อ่า แล้วโรงเย็นไม่ใช่อะไรไม่เท่าไหร่ มึงบ้าว่าโรงเย็นเขาไว้ใส่ เออ คนนะ เขาเสียบปลั๊กไว้เขาแช่อยู่ โอ้ยไอ้โปเกมเด็กเวร เลยไปถอดปลั๊กก็เล่น ไม่ถอดไม่ถอด ไม่ใช่เด็กเวร เขาเสียบปลั๊กโรงเย็นไว้อยู่ มันร้อนไงไปเปิดฝาอ่าง ไม่ อ๋อมันร้อนโรงเย็นอ๋อมึงอยากไปแช่เย็นเหรอ เมื่อก่อนพี่เล่นคอมเมดี้มาใช่ไหมแล้วตอนนี้พี่ต้องมาเล่นแบบบทดราม่าแล้วก็แบบละเอียดอ่อนอะไรนี้ มันที่มันเป็นอีกแบบหนึ่งไงอย่างเรื่องเราอะพี่เคยเล่นแบบก่อนหน้านี้ไงเป็นแบบว่าพวกแฟนผมพวกไมเลอร์วิทพี่ก็จะเข้าใจเราว่ามันเหนื่อยมากแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เหนื่อยร่างกายขนาดนั้นแต่มันเหนื่อยแบบทางจิตใจอะพอถ่ายซีรีส์เสร็จอะไรเงี้ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยพี่ทำไมรู้สึกว่ามันแบบชีวิตมันแบบเป็นแบบว่าเฮ้ยทำไมกูเศร้าขนาดนี้วะอะไรเงี้ยเพราะว่าทำไมตัวละครมันเป็นแบบนี้วะเพราะตัวละครเรื่องเนี้ยมันต่างจากทุกซีรีส์ที่พี่เล่นมาคือมันแบบมันมันเงียบมาก แล้วมันแบบใช้เสียงโทนแบบ ไม่ใช่โทนของพี่อ่ะมันจะพูดแบบว่าเฮ้ยว่าไงโปรเกสอะไรเงี้ยสบายดีเปล่า อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่แล้วมันเหมือนว่ามันเป็นคนที่คิดอะไรอยู่ตลอดเวลา อืม ใช่ มันคิดอะไรคิดนู่นคิดนี่อยู่ตลอดเวลา มันไม่สามารถแสดงความรู้สึกของมันจริง ๆ ออกมาได้แบบว่าสมมุติว่าเราคิดอะไรเราชอบอะไรเงี้ยเราไม่สามารถแสดงความรู้สึกอันนั้นออกมาได้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็มีแบบมีทางที่มันต้องเดินไป มีคนที่คอยกำกับมันอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็นั่นแหละมันก็มีคอน FLICT ที่คือเด็กชายคนนี้แทนรักเนี่ยคือสูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เด็กใช่ไหม แล้วรู้สึกว่ามันเนี่ยไม่ชีวิตมันเนี่ยไม่มีใครเลย แล้วจนกระทั่งคนคนหนึ่งเนี่ยมาอุปถัมภ์มันก็คือเป็นคุณพ่อที่อยู่ในเรื่องอะไรเงี้ยมาอุปถัมภ์มันเป็นคนดูแลมันอะไรเงี้ยแล้วก็คุณพ่อก็บอกว่าอยากไปเจอพ่อแม่อีกไหมแต่เราก็บอกว่าอยากไปเจออะไรเงี้ยถ้าอยากไปเจอพ่อแม่อีกอ่ะเดินตามทางนี้มาแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะได้ไปเจอพ่อแม่บนสวรรค์มันก็เลยเคร่งครัดกับทางที่มันเลือกมาโดยตลอดเนี่ยแล้วก็เชื่อฟังคุณพ่อมันตลอดว่าสิ่งที่ต้องทำคืออะไรสิ่งที่ทำไม่ได้คืออะไรอะไรเงี้ยแล้วมันปฏิบัติอย่างนั้นมาโดยตลอดอะไรเงี้ยแล้วพอมันเริ่มโตขึ้นเนี่ยมันเริ่มถึงจุดเปลี่ยนของแบบร่างกายด้วยอารมณ์ด้วยฮอร์โมนด้วยความต้องการหลายๆอย่างด้วยอะไรเงี้ยมันยิ่งยากขึ้นพอยิ่งโตขึ้นอ่ะมันยิ่งยากขึ้นในเชิงแบบว่าการห้ามความต้องการของตัวเองกับไม่ว่าแบบจะมีแฟนหรือว่าความต้องการทางเพศที่แบบว่าวัยรุ่นมันวัยรุ่นมันมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ต้องหยุดตรงนี้อะไรเงี้ยใช่ พี่เคยแบบหมดซีนกับบ้านแล้วแบบยังเป็นตัวละครนั้นอยู่ไหมเป็นยังเป็นแทนรักอยู่ไหม พี่อ่ะไม่เคยแต่ว่าพี่ไม่เคยเอาตัวละครกลับบ้านพี่แบบเข้าใจหรือว่ารีเมคต่อเอตติ้งคืออะไรเงี้ยแต่ว่าพี่รู้สึกว่าความรู้สึกมันยังอยู่อ่ะมันไม่ได้เอาออกไปง่ายๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเรากลับบ้านไปแบบดึกๆใช่ไหม4-5 ทุ่มอะไรเงี้ยเราขับรถกลับบ้านไปแล้วก็นอนแล้วก็อยู่กับความรู้สึกนั้นเราไม่ได้แบบว่าไปพูดคุยกับคนอื่นทำให้แบบมันหายจากความรู้สึกนั้นเข้าใจไหมมันก็ยังอยู่ในตัวเราแต่ว่าไม่ได้อยากเป็นแบบว่าไม่ได้อยากคีปไว้อ่ะพี่ไม่ได้คีปไว้ว่าเฮ้ยกูต้องรู้สึกอย่างนี้เพื่อพรุ่งนี้เนี่ยกูจะไปเล่นอันนี้ต่ออะไรเงี้ยแต่บางทีมันแบบมันเหนื่อยกายทั้งวันแล้วมันเป็นตัวละครนั้นทั้งวันแล้วบางทีมันก็แบบมันก็แบบโอ๊ยเหนื่อยจังเลยมันไม่ได้หนักขนาดนั้นอ่ะคือไม่ชอบตรงที่พี่เนี่ยเป็นคนที่มีพลังงานบวกสูงมี energy สูงแต่ว่าบางทีเนี่ยพี่ก็อย่างเงี้ยอยู่ดีบางทีก็แบบโอเคโปรเกรสว่าไงน้องชายอะไรเงี้ยบางทีว่าเฮ้ยทำไมอันนี้มันไม่เป็นตัวเราพอนึกขึ้นได้ปุ๊บโอเคเอาออกแล้วพอ
พอเราได้ไปทำงานได้ไปอีเวนต์ได้เจอแฟนคลับเนี่ยมันคือช่วยมากเลย เพราะว่ามันเหมือนดึงตัวเรากลับมาในพาร์ทของที่เป็นตัวเราจริงๆอ่ะนั่นแหละนั่นใช่ที่จริงอ่ะคือเห็นโปรเกรสอ่ะรู้สึกว่าพี่เหมือนรีเลทเหมือนกันนะเพราะว่าเรื่องเนี้ยเหมือนพี่เคยเล่นแฟนผมมาใช่ไหมพี่ก็จะเป็นตัวละครแบบเนี้ยอะไรเงี้ยแล้วเข้าใจโปรเกรสเลยว่ามันเหนื่อยแบบเหนื่อยทางกายแบบเหนื่อยมากอะไรเงี้ยเวลากลับบ้านไปโอ๊ยกูปวดเนื้อปวดตัวอะไร เรื่อง เงี้ย หมายถึงเรื่องนี้อะ ใช่ใช่ ใช่ผมเป็นนะเมื่อวานเมื่อคืนผมไปถ่ายซีนหนึ่งเป็นซีนที่ถ่ายพี่เคยถ่ายซีนนานสุดเท่าไหร่ ก็2-3 ชั่วโมง ผมถ่าย4 ชั่วโมง ถ่ายซีนเลยวะ4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงซีนเดียว ถ่ายที่คุณลงตรงวงเขียวปะอะไรปะ ฟิลแล้วล่ะ เฮ้ยผมอยู่ในวงเขียวของโปรเกรสอยู่แล้วมันก็จะลงสตอรี่ลงสตอรี่ที่แฟนคลับไม่เห็นหรอกแล้วผมจะเห็นใช่ปะอันนั้นใช่ปะ อันนั้นประมาณชั่วโมงครึ่งที่อยู่ในวงเขียว อืม แต่ถ้าเป็นซีนอีกซีนนึงที่ผมจะบอกอะซีนนั้นประมาณ4 ชั่วโมงขึ้นนาน 4 ชั่วโมงเลยเหรอ ใช่ถ่าย4 ชั่วโมงคือขนาดวันนั้นมีกล้อง4 กล้องนะพี่ โห ขนาดวันนั้นมีกล้อง4 กล้องคือ ซีนอะไร ใช้เวลา อ่ะอยากรู้เลยอ่ะ ไม่บอกบอกไม่ได้ เกี่ยวกับอะไรพอใบ้ได้ไหมทำไมถึงนานทำไมถึงนาน มันด้วยสถานที่ด้วยแล้วก็แบบมีเพื่อนด้วยมีแก๊งเพื่อนด้วยมี อ๋อ พ่อโกด้วยใช่ อืม แล้วก็เป็นซีนที่ต้อง close up เยอะอะอืม ใช่ close up เยอะ เข้าใจแต่ยังดีนะ4 ชั่วโมง อันนี้มาฝาก Ticket to Heaven ยังไง ที่พูดถึงสกาเลตบางซีนเนี่ยถ่ายทั้งวัน จริงเหรอ ถ่ายทั้งวัน ทำไมถ่ายทั้งวันอะ สกาเลตไม่ใช่ไหนถึง Ticket อ๋ออันนั้น หมายถึง ส ส กาก า เล เล ต ต สกาเลต ถ่ายตั้งแต่เช้าเย็น ซีนเดียวเหรอ ยันวันรุ่งขึ้นของอีกวันหนึ่ จริงเหรอ เออ ซีนไหนวะลบกันเหรอพี่ อะไรนะ ลบกันเหรอ ไม่ได้ ล ล บบ กันเหรอ เดี๋ยวก็รู้ในเรื่อง จริงเหรอ ซีนนะถ่ายทั้งวันจนถึงวันรุ่งขึ้นเลย จริงเหรอนึกว่าถ่ายเป็นอเวนเจอร์อะ ก็ใช่ไงพี่ก็งงแล้ว เนี่ย าพี่ถ่ายอเวนเจอร์อยู่หรือเปล่าเนี่ยโหดมากโหดแบบโหดสุดๆเลยถามเรื่องนี้ดีกว่า process การเตรียมตัวของเด็กชายโปรเก เต ร รียม ส ตัวอะ เตรียมตัว เตรียมตัวอะ เฮ้ยมึงรอหัวรอหัวนี่เป็นไงล่ะผมเป็นพี่ให้คนกลัวเลยจริงมันไม่กลัวผมหรอกมันง้างต่อยผมมันกล้ามใหญ่กว่าผมเองตอนนี้ ไม่ผมกลัวผมสู้ไม่ได้ แม่สู้ไม่ได้ถามถึงโปรเซสการเตรียมตัวดีกว่าของโปรเกรสเพราะว่าซีรีส์ก่อนหน้านี้ใช่ไหมแล้วมาซีรีส์เรื่องนี้มันห่างกันนานปะ นานประมาณเกือบ2 ปีได้อยู่ใช่จริง ๆ ก็รู้สึกว่าเรื่องถ้าเรื่องเก่ามันตัวละครมันห่างกันไหมมันเรื่องคาแรคเตอร์มันมีความห่างกันพอสมควร มันก็มีความตื่นเต้นไหมคือครั้งแรกที่ก้าวขาเข้าไปในกองต้นส้มอะตื่นเต้นเพราะว่าเราห่างจากกองไปนานด้วยเรื่องเก่าก็เลิฟซิก แล้ว ไง ก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวา ก้าวคู่เลยพี่ผมกระโดดเข้าอย่างเงี้ยกระโดดเข้าอย่างเงี้ย โอเคเออ ไงต่อแล้วตื่นเต้นมากไหมไม่ก็มาแรกก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นมันก็ยังไงรู้สึกว่าเราได้กลับมาบรรยากาศเดิมๆอีกครั้งมากกว่าใช่แต่แค่เปลี่ยนแก๊งเพื่อน ใช่ ก็จะเป็นตัวละครที่น้อยกว่า เพราะว่าตอนนั้นเลิฟซิกรู้สึกว่า 27 คน โห จริงๆ เกินกว่านั้นอีก อันนั้นแค่ผู้ชายนะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นการถ่ายที่เหมือนจะง่าย แต่แรกผมชะล่าใจว่า สบายใช่ไหม ชิว อ่า โกรธพูดมากชิบหาย มันยากใช่ไหม ใช่โกรธพูดเยอะมากแล้วไดอะล็อกคือแบบผมไม่เหมือนนิยายหน้าหนึ่งอ่ะ โอ้เหรอ ใช่ไดอะล็อกคือแบบอย่างเงี้ยโกรธ ยาวๆเลยใช่ไหม ใช่บางซีนคือแบบอย่างนี้เลยอะเย แล้ว อะมาก ไอแอลมอนด์ก็ครับมีใช่ไหม แอลมอนก็ ใช่ ใช่ปะ เป็นอย่างนั้นแอลมอนมัน เฮ้ยกูเข้าใจมึง แอลมอนมัน กูเล่นมา บท อย่างนี้เลย เฮ้ย ทำไม ตัวละคร กูต้องพูดเยอะวะทำไมกูก็คิดมึงคิดไหมว่าทำไมเราต้องพูดเยอะมากขนาดนี้ ไม่รู้แบบเขาอาจจะเห็นชีวิตจริงก็ หลายๆคนในกองจริงๆสนุกมากเลยนะแบบทีมงานในกอง ชิน อะ กับตากล้องแล้วใช่ไหม ใช่แต่กล้องแล้วก็หลายๆคนแบบทีม อ๋ออ อาร์ตทีมอะไรเงี้ย แล้วแบ ส บ นุกมาก อยู่ดีๆแสดงอยู่ไปช่วยเขาถ่ายมีไหม มีผมไปเล่นไปโฟกัส มีด้วย มีผมเคยขอ ผมพู พี่ ด ดิว เล่นเลยนะ ผมจะขอพี่ดิวนี่ เอาไปถ่าย ไปถ่ายกล้องไป อ๋อเหร ถ่า อ ยแล้วหรือเขาอยาก อ๋ ลอง อก็เลย อยา ส ล นิ อ ท ง กับเขาก็เลยไปถ่ายเลย อยากลอง แล้วใคร อยากลอง แสดงอ่ะ ก็ให้แต่กล้อง ใครแสดง แต่กล้องแสดง อ๋อแต่กล้องแสดงอ๋อตากล้องแสดงแทน แต่กล้องแสดง อ๋อแล้วมึงไปถ่ายแทนก็ดีเหมือนกัน พยายามตั้งใจด้วยเรื่องเนี้ยเพราะมันเป็นเรื่องแรกของแบบเอาวันโปรเกรสใน GMMTV เลยเรื่องแรกก็ฝากแม่ๆด้วยนะครับ พี่เชื่อว่าเรื่องนี้มันจะแบบมันจะดีมากๆ จริงเหรอพี่ ใช่แล้ว ขอบ ค คุ น ณ จะ ครับ ชอบมากๆเลย ผมอยากรู้เรื่องหนึ่งพี่เมเนจเวลายังไงเวลาแบบพี่ต้องถ่ายทิกเก็ตใช่ไหมแล้วพี่ไปถ่ายสกาเลตพี่งงไหมบางทีอะ ไม่บอก
คนดูเขาอยากรู้ คุณไม่บอก ไม่รู้อะไรดิ ยกแทงให้จังหวะ อยากรู้หน่อยดิ อยากรู้อยากรู้หน่อย พี่เมเนจเวลาไงแบบแบบพี่บางทีพี่แบบมีงงกับตัวละครไหมว่าแบบเล่นเป็นแทนรักแล้วพี่ต้องไปเล่นสกาเลตฮาร์ต่อ ก็งงอย่างเมื่อวานเนี่ยที่พี่ไปถ่าย Ticket to Heaven มาใช่ป่ะ วันก่อนหน้าเนี่ยก็คือไปถ่ายสกาเลตฮาร์มาคือสกาเลตฮาร์ปุ๊บแล้ววันพรุ่งนี้ของวันสกาเลตฮาร์ก็จะเป็น Ticket to Heaven ใช่ป่ะแล้วซีนตอนเช้าเป็นซีนแบบว่าอารมณ์นิดหนึ่งซีนดราม่าของ Ticket to Heaven เข้าใจ สองเรื่องนี้ แล้วพี่ก็แบบ พี่เป็นนักเรียนใช่ไหมเป็นนักบุญในเรื่องใช่ไหมเป็นนักบุญในเรื่อง แล้วพี่ก็เรียกเจมินายไงรู้ป่ะบาสมานี่ แล้วพี่ออฟบอกว่ามึงเป็นนักรบเหรอ ใช่ก็คือมันก็จะสลับกันอะระหว่างสองซีรีส์อะระหว่างนักรบกับนักเรียนไม่ต้องสลับกันนักรบนักเรียนวันนี้เป็นนักรบพรุ่งนี้เป็นนักเรียนวันนี้เป็นนักรบพรุ่งนี้เป็นนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็อยู่ดีๆเป็นนักรบในเรื่องทิกเก็ตอะไรอย่างเงี้ยมามันก็แบบมันก็งงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องแยกให้ได้มันแต่ว่าด้วยความที่มันก็ต่างกันมากๆอะไรเงี้ยจากสกาเลตฮาร์กับ จิกเก็ตใช่ไหม Ticket to Heaven ด้วยความที่แบบมัน energy บท อะ จริงจังทั้งคู่อะพี่ ใช่ มันก็เป็นดราม่าทั้งคู่แหละ แต่ว่าวิธีการเล่นก็คือการแสดงมันจะต่างกันมากเลย ไอ้สกาเลตฮาร์มันก็เน้นความชัดเจนในการแสดง เช่นแบบว่าต้องแบบ คำพูดอย่างเงี้ย ตาเนี่ยต้องชัดคำพูดเนี่ยต้องชัด คำพูดใช่ไหม ต้องแบบต้องเสียงนี่ต้องแบบว่าเข้มแข็งมันก็ อ่า ก็ต้องใช้แบบว่า energy สูงมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวแทนรักเป็นตัวที่ energy ต่ำแล้วก็การแสดงก็จะต่างไปมันเป็น realistic มากๆอะไรเงี้ยเหมือนเราพูดกันแบบเนี้ยเราโต้ตอบกันอย่างเงี้ยแต่สกาเลตฮาร์ก็จะมีความแบบเฮ้ยทุบมันต้องฟาดฟันกันอ่ะเพราะว่ามันเป็นนักรบกันมันแย่งชิงอำนาจกันใช่มันก็ต้องฟาดฟันกันด้วยแบบว่าด้วยการแสดงแต่อันเนี้ยก็เหมือนเราคุยกันปกติเป็น realistic แล้วก็ energy ต่ำๆอะไรเงี้ยนี่ทำงานกับ แอลมอน แอลมอนเป็นยังไงบ้าง ทำไมแอลมอนสนุกนะมัน กี่เรื่องแล้ว เรื่องที่สองแล้ว อ๋อ แต่ว่าผมกับผมว่านี่ก็สนิทกันพอสมควรเพราะว่าแบบบางทีแบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ย ไปไหนด้วยกันส่วนมาก ไปกินข้าว กินข้าวที่ไหน บางทีก็ไปแถวท่าเตียนอะไรเงี้ย ก็ดีเหมือนกันนะได้ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วไลฟ์สไตล์ตรงกันปะ คนละไลฟ์สไตล์ดีกว่า เหรอเหมือนกันเลยพี่กับไอ้เจมส์ก็ พี่เคย คนละไลฟ์สไตล์ เคยเล่าให้ผมฟังอยู่ว่า เคยเล่าให้โปรเกรส ใช่ ฟังอยู่ว่าต่างกันยังไงบ้าง ของผมต่างกันก็คือการใช้ชีวิตกลางวันกับกลางคืนก็ต่างกันแหละคือผมจะเป็นคนใช้ชีวิตกลางวัน อ๋อคุณเป็นคนกลางวัน ม่อนเป็นคนกลางคืน เขาเป็นคนกลางคืน เป็นอัศวินรัตติการเนี่ยม่อนอ่ะ อ๋อ ใช่ผมจะเป็นคนที่ตื่นตอนเช้าแล้วหลับตอนกลางคืน ตื่นกี่โมงอะ แล้วแต่วันพี่คือถ้าวันไหนไปกับกลุ่มวิ่งที่แบบไปกับอาอะไรก็จะตื่นตีสี่ โห ใช่ ตื่นตี 4 ใช่ โหคุณตื่นเช้าเหมือนกันนะตื่นไปวิ่งเหรอ ใช่ ไออัลมอนด์น่ะมันตื่นกี่โมง แอลมอนเหรอบ่ายครับประมาณบ่าย ตี โมง 4กับบ่ายโมงก็ต่างกัน ใช่ประมาณบ่ายโมงแล้วบางทีม่อนอ่ะมันแล้วแต่วันจริงๆถ้าวันไหนวันบางวันมันตื่น4 โมงเย็นก็มี 4 โมงเย็น ใช่ คุณตื่นตี ใช่ผมบอก 4มันตื่น4 โมงเย็น ใช่ 2 ชั่วโมง ใช่ แล้วคุณจะไปกินข้าวที่ท่าเตียนตอนไหน ก็ไปกินกลางคืน เอาไปกินกลางคืน ผมไม่กินกลางวัน โอเค มันร้อน โอเค ไปกินแบบทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มอะไรเงี้ย อ๋อ แล้วก็ไปกินหาข้าวกินต่อ คนหนึ่งตื่นตี แล้ว 4 บางที ตื่น ม่อน 4 มัน โม ก็ ง มันก็ขับมอเตอร์ไซค์มาผมก็แบบไปกับมันอย่างเงี้ย อ๋อคุณนั่งมอไซค์มาด้วยเหรอ ใช่ จริง นั่ง ปะเนี่ย ไม่แค่เวสป้ามานะแต่ว่าถ้าฮาร์เลย์มันนั่งไม่ได้ ฮาร์เลย์มันใหญ่ไม่ใช่เหรอไม่นั่งไม่ได้ ไม่มันไปตัดเบาะมั้งหรือว่าอะไรมันนั่งได้แค่คนเดียวเองพี่ คือถ้า มันไปตัดเบาะ ใช่ คือถ้ามันนั่งอ่ะ คือถ้าผมนั่งอ่ะผมคงต้องนั่งบนไอ้เนี่ยที่เติมน้ำมันอ่ะ ไอ้ถังน้ำมันอ่ะ ก็นั่งเป็นลิงอุ้มเว แล้วนั่งแบบเนี้ยใช่ แต่ก็มีใช้ชีวิตร่วมกันแต่ว่าไลฟ์สไตล์อ่ะต่างกันจริง ๆ แบบคนละแบบผมเป็นขาวมันเป็นดำเลยอ่ะ ก็เรื่องออกกำลังกายด้วยผมก็แบบเป็นคนที่แบบต้องใช้ energy ผมก็ออกกำลัง เห กาย มือนกันเลยพี่ชอบออกกำลังกายไอ้เจมส์ก็ไม่ค่อยชอบออกกำลังกาย ก็พี่ไปออกกับผม อะไรนะ ก็พี่ไปออกกับผม เยอะก็เดี๋ยวไปออกด้วยกัน เอ้ย ไปออก ล ด้วย ง กัน เนี่ยลงไฮล็อกซ์ปะ ใช่ ลงไหมอ่ะลง ตอนนี้เลยเหรอ ลงวะ เอาดิมาได้มาดิ เอาวะล่ะ มึงไหวหรือเปล่าล่ะเพ ไหว ราะว่าเห็นวันนั้นน่ะมึงไปวันแรกอ่ะมึงจะเป็นลมอ่ะหน้ามันจะมาตอนที่ไปตอนแรกอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมชวนเนี่ยผมเป็นคนชวนว่าเฮ้ยโปรเกรสเห็นมันแรงดีไงเฮ้ยโปรเกรสมึงไปไฮล็อกกับกูเปล่าอะไรเงี้ยสนุกอะไรเงี้ยไปลองดูก่อนโอเคได้พี่แล้วมันเหมือนมีไฟมากวันนั้นเขาให้วิ่งใช่ป่ะ
เขาให้วิ่งกี่ร้อยเมตรวะ 500เมตร 500 เมตร เมตร ใช่ แล้วมันวิ่ง 500 เมตรแบบ ผมก็วิ่งจ็อกกิ้งของผมใช่ไหมผมก็รู้ว่ามันแบบมันต้องค่อยๆให้หรอกมันมี 8 ฐาน มันติดสปีดแบบ เฮ้ยโปรเกรสใจเย็นๆเดี๋ยวมึงเป็นลม อ๋อไม่เป็นไรพี่สบายมาก แล้วก็ไปฐานต่อไปปุ๊บเริ่มฐานที่2โอ้ยยังสบายอยู่ เริ่มฐานที่3เนี่ย ปากมันอะเขียวเว้ย ปากมันเขียวเฮ้ยโปรเกรสดึงอันนี้อยู่อะดึงดึงเชือกอยู่ ผมนั่งอยู่อย่างเงี้ย ผมดึงอยู่ ผมเห็นมันนั่งอยู่อย่างเงี้ย พี่ไปก่อนเลย พี่ไปก่อนเลย แล้ว ไม่มาอีกเลย แล้วมันไม่มาอีกเลยตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ไปแล้วก็เลยเดี๋ยวนานๆปีเดี๋ยวจะไปอีกรอบนึง ด้วยความที่ผมไม่รู้ว่ามันแบบว่ามันต้องเล่นยังไง มันต้องเฉลี่ยแรง มันไม่ได้ออมแรงไง กูไหวก็เฮ้ย เออ แรงเยอะ ซ่าไง เวท มึงซ่าไง ยกเวทข้างละ25 โล ปากเขียวเลยวัน ปาก นั้นอะ เขียว วันนั้นปากเขียวแบบปากเขียวจริงๆแล้วนั่งแบบ แล้วผมก็สงสารมันจะเป็นอะไรเพราะว่าเดี๋ยวพ่อมันมาส่งไงมันออกอะไรหรือพ่อมันจะด่ากูเพราะว่าที่พาชวนมาทำอะไร ใช่ใช่แต่ว่ามันอะแรงดีใช่ ไป ชอบ อีกไหมไปอีกไหม ได้มึงไหวเหรอ ไหว ไหวเปล่า คราวนี้ผมจะลองเฉลี่ยแรงจะลองเล่นตั้งแต่แบบวิ่งเวทไปเลย ได้ คราวนี้สัญญาว่าจะเฉลี่ยแรงดี ได้เลยเดี๋ยวเราต้องเป็นที่1ในไฮล็อกด้วยกัน คือด้วยว่าชนะแบบจอร์จเวอาร์แล้วเราก็ชนะมาได้ พี่จอร์ดผมก็สู้ได้ พี่จอร์ดเดี๋ยวผมนี่เลยมีจีม MTV Fight ผมไปเสนอพี่ถาผมจะต่อยกับพี่จอร์ เอา ด แบบคล้ายๆต่อยมวยกับพี่จอร์ดเหรอ พี่ว่าผมพี่ว่า มึงพูดเองแล้วเมื่อกี้เฮ้ยกูได้กูว่ามึงทำได้ กูเชื่อว่ามึงทำได้ กูเชื่อ แล้วพวกคุณรวยกันเลย กูเชื่อว่ามึงทำได้ลองท้าก็ดู ถ้ามึงเจอพี่จอร์ดปุ๊บ พี่จอร์ดวัดเปล่า เฮ้ยไหนอะ นี่ไงพี่จอร์ด เฮ้ยพี่จอร์ดครับ พี่จอร์ดครับ พี่จอร์ดพอดีมีเด็กที่แบบว่าอยากท้าพี่จอร์ดต่อยแบบฟิล10 Fight 10ที่พี่จอร์ดเคยไปต่อยมาครับไหนน้องมึงยืนลองพี่จอร์ดลองยืนได้ไหมครับเดี๋ยวลองยืนวัดดิ กูก็ ขึ้นอยู่ดีเขาก็ ยอมขอโทษพี่ดูตัวดิเจ้นตัวเขาก็กินขาแล้ว มึงท้าเลย เล่าให้พี่จอก่อน ไม่ใช่มึงท้าเลย เล่าให้พี่ เขาบอกว่าเขาเสนอที่ถามว่าแบบก็อยากมีแบบเหมือนจีนทีวีไฟแล้วก็บอกเขาว่าขอแบบชกกับคุณ เขาสู้ได้เลย น้องน้ำหนักเท่าไหร่ พี่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ ที่80 ครับ มึงเท่าไหร่ 60 ไม่เดี๋ยวเขาต่อน้ำหนักให้พี่เขาต่อน้ำหนักให้เขาบอกเขาต่อน้ำหนักให้20 โลเขาต่อ ไป 60 ไม่ไหวอะดิ มา ลองขึ้นมาแล้วกัน ไม่เขาต่อเลยเขา60 พอ ผมต่อให้60 พี่80 เลยเขา60 พอเขาต่อยได้ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวว่างๆเราไปซ้อมกันก่อน ไม่ว่าง ได้พี่ผมขอเวลา ว่างเปล่าว่างมึงว่างเปล่า ผมขอเวลา มึงว่างเปล่า ว่าง พูดเลยนะ ขอเวลาสัก45 ปี ขอบคุณครับขอโทษนะครับพี่จอร์ดโอ้มือใหญ่ชิบเป่งเลย มือโคตรใหญ่ เอากำมือผมมือก็แตกก็ได้ แล้วพี่แบบทำงานกับพี่เจมส์อย่างเงี้ย เจมส์มินายอ่ะ พี่ทำงานแล้วรู้สึกว่าแบบพี่เห็นแบบความพัฒนาอะไรของพี่เจมส์บ้าง ก็ที่จริงอ่ะพี่อ่ะรู้สึกว่าพี่คล้ายๆคู่เราหมายถึงว่าคู่พี่อ่ะคล้ายๆคู่เรา เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของเจมินายกับโฟนเนี่ยคือแตกต่างกันมาก เจมเนี่ยก็จะอย่างที่เห็นเลยก็จะเป็นแบบว่าคนกลางคืนคล้ายๆแอลมอนเลยใช่แล้วโปรเกสเนี่ยก็จะเป็นคนกลางวันคล้ายๆพี่ชอบแอคทีฟตัวเองอะไรเงี้ยชอบออกกำลังกายทำนู่นทำนี่หากิจกรรมทำอะไรเงี้ยไอเจมมันก็จะแบบว่าชิลๆ slow life อะไรเงี้ยแล้วแต่ก่อนก็เลยแบบก็เครียดเหมือนกันที่แบบว่าเอ้ยเราจะชวนมันออกไปทำอะไรยังไงดีอะไรเงี้ยแต่ว่าโชคดีที่พี่ได้ทำงานแล้วก็ได้เจอมันทุกวันอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบว่าได้เจอมันทุกวันได้แบบเรียนรู้กันและกันทุกวันทำให้รู้นิสัยว่าอีกคนนึงอ่ะชอบอะไรอีกคนนึงไม่ชอบอะไรแล้วก็เราก็จะไม่ไปก้าวไก่ในความชอบของอีกคนว่าเอ้ยกูชอบอย่างเงี้ยมึงต้องทำอย่างเงี้ยเหมือนกูสิอะไรเงี้ยมันก็ชีวิตของแต่ละคนเนาะแต่ว่าเราหาจุดตรงกลางที่แบบว่าเรารักร่วมกันก็คือเนี่ยแหละเราก็หาได้ก็คือการแสดงการร้องเพลงอย่างเช่นการร้องเพลงอย่างเงี้ยปกติส่วนมากถ้าไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตจริงจังอะไรที่ต้องแบบว่าต้องเน้นแพทเทิร์นอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติร้องเพลงเฉยๆอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่าใครร้องท่อนไหนเขาให้เพลงหนึ่งมาพี่แบบผู้จัดการเขาจะบอกเฮ้ยต้องแบ่งท่อนนะว่าใครจะร้องท่อนไหนจะได้แบ่งกันได้เจมินายเขาบอกไม่ต้องพี่นี่
ผมรู้เอง2 คนใช่คนไหนยกไมค์ขึ้นมาแล้วปุ๊บวางปุ๊บอีกคนนึงจะยกไมค์ขึ้นมาเลย มันจะสวนกันอย่างนี้เลยใช่มันจะรู้แบบอัตโนมัติเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะมันจะเป็นแบบว่ามันซิงก์กันมั้งใช่แล้วการแสดงเหมือนกันเราก็จะรู้จังหวะกันว่าอีกคนนึงพูดมาอย่างนี้เรารับอย่างนี้ แล้วเราก็จะพูดจังหวะไหน ให้คนนี้พูดเสร็จก่อนหมายถึงว่าบางทีในการแสดงมันก็จะมีเชิงเทคนิคที่แบบเราก็ต้องรอจังหวะของการละกันใช่ไหม ใช่ บางทีถ้าเราไปเล่นกับนักแสดงใหม่ๆ หรือว่า บางทีไม่ทัน คนที่ไม่เคยเล่นกับเราอะไรเงี้ยเราไม่เคยเล่นด้วยกับเขา บางทีไม่ทัน เราจะไม่รู้จังหวะ อ่า ไม่รู้จังหวะแต่ว่าเวลาการแสดงมันโฟล์มากเพราะว่าเรารู้จังหวะซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยแล้วมันใช้ในทุกๆเรื่องเลยอะไรเงี้ยเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่เจมินายตั้งใจมากๆในการแสดงเป็นผลดีต่อเราด้วยนะมันจะทำให้มันยิ่งส่งเสริมกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบเหมือนเห็นตัวเองเหมือนกูเห็นมึงอะแล้วกูนึกถึงตัวเองตอนแบบว่าตอนเพิ่งเริ่มอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโปรเกรสมีอะไรคล้ายๆพี่มากเลย แบบพี่แบบมีแบบคำแนะนำอะไรที่แบบเป็นน้องเล็กสุดแล้วก็อีกกลายเป็นแบบเป็นพี่ใหญ่ใน ใช่ จี กู เอ็ม เค ที ย วี เป็นตำแหน่งมาก่อนเป็นตำแหน่งแบบน้องเล็กในค่ายด้วย สิ่งที่พี่อยากแนะนำโปรเกรสก็คือคู่ของตัวเองแล้วกันใช่เพราะว่าการทำงานตรงเนี้ยความสำคัญที่สุดในการทำงานเลยก็คือคู่ของตัวเองคือพาร์ทเนอร์ของตัวเองพี่รู้สึกว่าเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันสมมุติว่าโปรเกรสชอบทำอะไรเนี่ยแล้วอีกคนหนึ่งไม่ชอบเนี่ยโปรเกรสไม่ต้องไปบังคับมันเลยให้มันชอบเราทำของเราให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็มันจะทำหรือไม่มันเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรา ถ้าเราทำแล้วมันเห็นว่าไอ้มันข้างๆมันเห็นว่ามันดีเดี๋ยวมันจะทำตามเองสมมุติว่าการออกกำลังกายอย่างเงี้ยพี่ก็อยากให้เจมออกไปกับพี่นะพี่แบบว่าเวลาแบบไปฟิตเนสเนี่ยพี่อยากชวนมันแต่มันไม่ค่อยไปพี่ก็พยายามออกกำลังกายทุกวันแล้ววันนี้ดีมากเลยใช่เจมินายออก เจมินายออกกำลังกายแล้วใช่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเพราะพี่คนเดียวหรอกมันก็เป็นเพราะหลายๆอย่างด้วยแล้วทุกวันนี้เราก็ได้ไปออกกำลังกายด้วยกันเข้าใจป่ะมันก็เป็นแบบสิ่งที่แบบเฮ้ยเราไม่คิดว่าเราจะได้ทำกับมันแต่ว่าเราไม่ได้บังคับมันนะเราทำของเราแล้วปุ๊บมันทำปุ๊บรู้สึกว่าเราต้องให้เกียรติแล้วก็เข้าใจเขาด้วยชีวิตเขาก็เป็นชีวิตเขาชีวิตเราก็เป็นชีวิตเราแต่ว่าในพาร์ทที่เราทำงานด้วยกันน่ะเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันใช่ ขอบคุณครับสาธุเฮ้ยแต่ผมเจอกับพี่ตอนงานแรกด้วยแฟชั่นของผมกับพี่อะคือรู้สึกว่าตอนนั้นเป็นแบบรู้สึกว่าพี่เป็นคนแบบนิสมากแบบครั้งแรกที่ผมเจอที่ผมบอกบนเวทีว่าวันนี้ดีใจมากนะครับที่ได้เจอพี่โฟร์นี่จำได้ปะ จำได้ดิแล้วแบบก็จะพี่ต้องแต่งหน้าใช่ไหมเขาจะแบบให้เล่าให้ฟังเฮ้ยเนี่ยโปรเกรสชอบโฟร์อะไรเงี้ยแบบว่าโฟร์เป็นไอดอลมาเลยพี่ดีใจมากเลยนะไม่ได้พูดกับเราเลยแบบดีใจมากเลยที่แบบพี่ไม่อยากพูดว่าพี่เขินเนี่ยมันเหมือนเป็นการส่งต่อแรงบันดาลใจเรื่อยๆไม่มากก็น้อยนะเราทำให้แบบว่าอีกคนนึงมีแบบมีไฟมีสิ่งที่รักแล้วก็อยากทำมันให้เหมือนแบบคนต้นแบบของเรา ก็ฝาก Ticket to Heaven ด้วยนะครับผมฝากพี่โฟร์ด้วยเด็กชายไม่ไปสวรรค์นะครับผมก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับน่าดูมากฝากชื่อเรื่องของโปรเกรสด้วยนะครับ ยาวจัด ปิดสิ ๆลองปิดเราปิดครับ ต้นส้มเนี่ยเขาอยู่บ้านโปรเกรสแล้วโปรเกรสเนี่ยก็กินแล้วเนี่ยอร่อย แล้วก็เลยอยากจะแบ่งปันไปให้แอลมอนด์และแอลมอนด์ก็กิน ต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลย อาชีพแรกเช็คแอนปิดจีน Love you bro Hey bro เฮ้ย อย่าโดนคอ มีถามก่อนว่าวันนี้หรือไม่มีแล้วหมดเลยมันมีหลักจำไหมชื่อบอกพี่โฟน มีครับพี่โฟร์จำได้ไหมสรุป ต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่หล่นมาไม่ได้ ไม่มีหลักจำต้องจำเป็นจังหวะต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลย จังหวะจริงเหรอ จังหวะจริงๆต้นส้ม อยู่บ้านเขาแต่ต้นส้มบ่นมันเป็นเรื่องร้านเหล้าต้องอย่างนี้แค่จังหวะต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลยจังหวะ